เรื่องราวในตอนนี้เดวิดจับเอลลี่ไปและคุณจะเห็นโจค่อยๆอาการดีขึ้นเพราะว่าเอลลี่หายามาให้เขาได้และคุณก็รอให้เขาทำเรื่องฮีโร่ตามแบบฉบับซึ่งเขาจะถีบประตูมาเขาจะฆ่าเดวิดเขาจะช่วยเอลลี่และพวกเขาก็เดินทางต่อไปได้แต่เราไม่อยากให้เป็นแบบนั้นเรามองตอนนี้ว่าเย็นจะเยือกมากตอนนี้หนาวเหน็บจริงๆซึ่งมันก็จำเป็นเพราะว่าตอนนี้เราต้องการให้มันเกี่ยวกับการขาดแคลนถ่ายทำเดือนกุมภาพันธ์ในคาลการีมันหนาวมากค่ะโดยเฉพาะตอนที่ต้องถือปืนไรเฟิลในฉาก ตั้ง5 นาทียิ่งยากใหญ่แล้วก็มีเครื่องเป่าลมขนาดเท่าบ้าน 3-4 เครื่องที่เป่าหิมะกระหน่ำใส่ผม ใช่หนักมากครับ หิวน้ำไหมเราตกอยู่ในจุดที่มืดมิดที่สุดกับโจที่มืดมนที่สุดและเอลลี่ถูกบีบให้เอาตัวรอดคนเดียวตอนนี้คือสิ่งที่บันดาลใจผมหรืออยากให้ผมทำเกมออกมาและในเกมถึงตรงนี้คุณเล่นเป็นเอลลี่และมันก็เป็นช่วงเวลาอัศจรรย์ตอนที่คุณดูคนอื่นเล่นพวกเขามักจะพูดว่าให้ตายเธอฉันคือเอลลี่ล่าได้เก่งไม่เบาเราไม่ได้ยินเสียงเธอเดินมาเลย หันไปแล้วกลับไปซะเธอตั้งการ์ดและไม่ไว้ใจใครเลยค่ะปกติแล้วเธอก็ไม่คิดจะไว้ใจคนแปลกหน้ากับพรรคพวกกลางป่าหิมะแบบนี้อยู่แล้วเธออยากได้อะไรเรามีรองเท้าบูทเอายาสำหรับแผลติดเชื้อเรามีเดวิดทำตัวเป็นพ่อที่ดีและเราก็เริ่มสงสัยว่าเธอกำลังจะเจอคนดีจริงๆใช่ไหมแต่ก่อนหน้านี้เราก็ได้เห็นด้านมืดสุดๆของเดวิดไปแล้วเราจะจับเธอกลับมาด้วย ฉันจะล่อพวกมันไปที่อื่นแต่ถ้ามีใครมาที่นี่คุณต้องฆ่ามันนะเข้าใจไหมรับทราบตอนที่เขาจับเอลลี่ไป3 2 1แอคชั่นพวกเราจะต้องรู้สึกสิ้นหวังเพราะว่าเธอเองก็สิ้นหวังแล้วเราก็จะได้เข้าใจ2 สิ่งซึ่งตอนแรกอาจจะไม่กระจ่างชัดหนึ่งก็คือเดวิดเป็นพ่อที่แย่มากพ่อที่เสงเครงสุดๆและอีกข้อก็คือคนเหล่านี้ที่เอลลี่จับพลัดจับผลูไปเจอกินศพเพื่อนตัวเองมาพักใหญ่คุณคงจะหั่นฉันเป็นชิ้นเล็กเลือกได้ก็ไม่อยากๆสิ่งที่เขาต้องการก็คือให้เธอเป็นลูกสมุนของเขาเป็นเมียของเขาทันทีที่เอลลี่รู้ตัวขึ้นมาความสัมพันธ์ของพวกเขาก็ตึงเครียดขึ้นน่ากลัวมากขึ้นแล้วก็อันตรายมากขึ้นเธอเกิดมาเป็นผู้นำเธอฉลาดภักดีและโหดเหี้ยมเธอประหลาดใจไปกับคำกล่าวหาคุณไม่รู้อะไรเกี่ยวกับฉันมันช่วยไม่ได้แต่เธอก็รู้ว่ามันมีความจริงซ่อนอยู่และเดวิดเองก็เชื่อว่าเขากำลังจะเปลี่ยนเธอได้เธอมีจิตใจที่โหดเหี้ยมและฉันน่าจะรู้ฉันก็มีใจที่โหดเหี้ยมมาตลอดสิ่งที่เดวิดพูดกับเธอเป็นเรื่องจริงที่สุดเพราะเขาเห็นมันในตัวเธอเพราะเขารู้ว่ามีในตัวเองเขาว่าเธอมีหัวใจที่โหดเหี้ยมและนั่นเป็นอะไรที่ผมกับนิวคุยกันไว้มันไม่มีในเกมประโยคนั้นถึงเราจะรักเธอมากแต่เราก็ต้องกลัวเธอด้วยไปบอกพวกมันว่าเอลลี่สาวน้อยคนนี้เป็นคนหักนิ้วแกเองเว้ยคุณทำตรงนั้นหน่อยแล้วคุณก็นอนลงจากนั้นก็ได้ผมจะไม่ได้ว่าคุณฉันขึ้นมาแบบนี้แต่ฉันทำแบบความเชื่อมโยงของผมระหว่างเรื่องนี้กับโลกใบนี้เป็นอะไรที่แตกต่างจากคนอื่นฉากโรงเลื่อยในเกมมีไว้เพื่อทำให้เอลลี่รักเดวิดและได้เห็นมันมีชีวิตขึ้นมาในแบบที่แตกต่างกันมันเป็นอะไรที่เหนือจินตนาการมากๆเลยครับคัดมาร์คทำดีมากและแอคชั่นดิบด
เธอได้โอกาสแล้ว อย่าฉันติดเชื้อ เดวิด ไม่ ได้เล่นตัวละครที่เหมือนกับอัปเกรดจากสิ่งที่ผมนึกว่าจะได้เป็น ผมนึกว่าจะได้เล่นเป็นคลิกเกอร์ เริ่ม เอลลี่ได้โชว์ให้เห็นช่วงที่เธอใช้สติปัญญาและเอาตัวรอด แล้วก็ใช้ความรุนแรงอย่างบ้าระห่ำและเธอฟันปังตอลงตรงนี้ผลักผมชนกำแพง ผมถูกปังตอฟันเข้าที่คอและถลายลง ผมก็แบบว่าโคตรจะเจ๋งเลย เอลลี่ เธอไม่รู้ว่าฉันเก่งแค่ไหน เราเห็นโจตามมาช่วยเธอ แล้วเราก็เชียร์ให้โจมาช่วยเธอทัน แต่มันจะไม่ง่ายเช่นนั้น สุดท้ายแล้วคนที่จะช่วยเอลลี่ได้ก็คือตัวเอง ยังไงอะเหรอ ความรุนแรง มันสร้างบาดแผลให้เธอเปลี่ยนไปตลอดกาล ไม่ปล่อยฉันนะปล่อยฉัน แต่แล้วโจก็มาช่วยเธอในด้านจิตใจมากกว่า เธอแหลกสลายจนไม่รู้ว่าจะพูดยังไงและเนื้อตัวเปื้อนเลือด แล้วเธอก็มองเข้าไปในตาเขา แล้วเธอก็โน้มตัวไปกอดเขา โอเค ไม่เป็นไรสาวน้อย ฉันอยู่นี่แล้ว และเขาก็ได้พูดในสิ่งที่ไม่ได้พูดมา 20 ปีแล้วนั่นคือสาวน้อย ซึ่งเขาเอาไว้เรียกลูกสาวเขา และตอนท้ายของตอนนี้ คุณจะเห็นว่าเธอมีบางอย่างขาดผึง และคำถามคือ มันเสียหายถาวร หรือเธอจะหาทางฟื้นกลับมาได้